สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยู่กับบอยนะครับคือวันนี้บอยก็มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาสารภาพให้ทุกคนรู้นะครับคือเรื่องนี้ไม่มีใครรู้เลยนอกจากคนที่บ้านนะครับคือบอยตัดสินใจนานมากว่าแบบบอยจะพูดเรื่องนี้ไปดีไหมคือมันเป็นเรื่องแบบปมในใจบอยมากอะบอยก็เลยยังไงมันเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วอะมันก็หนีไม่พ้นปะยังไงมันก็แบบเดี๋ยวต่อไปทุกคนก็ต้องรู้บอสไม่อยากปกปิดมันแล้วอะคือบอสหัวล้านครับคือบอสไม่เคยมาบอกใครเลยนะเว้ยว่าแบบตัวเองเป็นแบบเนี้ยพูดไปจะร้องไห้ไปคือบอสเป็นแบบเนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วประมาณ3 ถึง 4 ปีแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามาจากพันธุกรรมตั้งแต่รุ่นปู่แล้วบอสเกิดไม่ทันปู่หรอกปู่เสียไปนานแล้วแต่บอสจำได้ว่าตอนที่แบบบอสเกิดมาพอตอนเป็นเด็กอ่ะบอสก็เห็นปู่ว่าหัวล้านแล้วหัวล้านช่วงเนี้ยมารุ่นพ่อก็เป็นหัวล้านช่วงนี้แต่บอสไม่คิดว่ามันจะไวสำหรับบอสแค่อายุแบบ20วัยเองมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะคือมันเกิดขึ้นเร็วมากคือช่วงตอนนั้นบอสอยู่มหาลัยไงปี 1บอยก็ไม่ได้สังเกตตัวเองหรอกว่าผมมันร่วงใช่ไหมคือตอนนั้นมีแบบเพื่อนคนหนึ่งทักว่าทำไมผมมึงหายไปไหนอะหัวมึงบางมากอะตอนนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นหรอกพอผ่านไปสักพักหนึ่งมันก็แบบเริ่มร่วงแบบจนแบบมันน่าเกลียดแล้วอะหายไปจนแบบมันน่าเกลียดมากอะมีครั้งหนึ่งที่บอสไปร้านตัดผมโอ้โหครั้งนั้นจำได้แม่นเลยพอไปถึงร้านปุ๊บใช่ไหมช่างก็พูดมาเลยว่า ผมไม่มีแล้วจะมาตัดทรงอะไรอ่ะมันตัดยากใช่ไหมคือคำนั้นมันแบบคำนั้นมันแบบมันแบบมันแทงใจมากคือเราก็ต้องยอมตัดไปแต่ไปแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวแล้วก็ไม่ไปร้านนี้อีกเลยมันจำฝังใจมากคือทุกคนอาจจะเห็นว่าบอสชอบไว้ผมยาวมากใช่ไหมบอสไม่ค่อยไปร้านตัดผมเลยเพราะว่าแบบจะหาร้านที่แบบช่างเข้าใจเราแล้วช่างแบบไม่แซวเรามันหายากมากทุกคนแต่ก็มีนะคนที่เข้าใจเรามันเป็นเรื่องแบบนี้คือแทบทุกวันเนี้ยบอสก็ต้องใช้แบบผงไฟเบอร์มันเป็นแบบนี้ทุกคนมันเป็นผงไฟเบอร์ที่มันใช้ปิดผมหาวิธีรักษามาหลายทางมากคือมันไม่มีเห็นผลเลยอะยาสระผมที่แบบดีที่สุดคือแบบแพงมากทุกคนสาแล้วแบบผมมันจะไม่ร่วงผมมันจะขึ้นใหม่มันก็ไม่เห็นผลยิ่งสเปรย์ฉีดเนี่ยโยนทิ้งไปได้เลยคือแบบไม่เห็นผลแล้วก็ PRP ทุกคน PRP คือการที่เอาเลือดของเราอะดูดเลือดของเราเอาไปปั่นใช่ไหมแล้วก็เอามาฉีดซ้ำอีกรอบหนึ่งอันนั้นแบบมันทรมานมากเอาเข็มไปจิ้มบนหัวทุกคนลองนึกภาพดิหัวเรามันไม่มีเนื้อมันมีแค่หนังแล้วก็กระดูกใช่ไหมคือเอาเข็มที่ดูดมาจิ้มไปประมาณ100 กว่าเข็มอะคือจิ้มไปน้ำตาไหลไปเพราะว่ามันเจ็บมากอะคือ2 อาทิตย์ต้องดูดเลือดครั้งหนึ่งอะคือแบบมันไม่ไหวแล้วมันก็ เห็นผลแค่ช่วงทำแต่เห็นผลไม่เยอะมากนะมันแค่แบบดูว่าผมมันดูหนาขึ้นแต่พอไม่ได้ทำเท่านั้นแหละร่วงหายเหมือนเดิมก็เลยแบบตัดสินใจทำต่อไม่ไหวราคามันก็สูงมากบอสก็อยากมาอัดคลิปนี้ให้คนที่แบบเป็นเหมือนบอสที่ไม่รู้ว่ามันต้องรักษายังไงบอสก็อยากจะมาแนะนำบอกกับทุกคนนะว่าตอนนี้มันมีวิธีรักษาแล้วครับทุกคน คือเดี๋ยวบอสจะลองไปรักษาให้ดูก่อน ถ้ามันโอเคบอสก็จะมาบอกนะครับว่ามันโอเค ถ้าไม่โอเคบอสก็จะมาบอกเลยว่ามันไม่โอเค นั่นคือการปลูกผมครับทุกคน คือการปลูกผมใช่ไหมมันมีมานานแล้วแหละแต่ช่วงนั้นมันน่ากลัวมาก มันโหดมาก คือการที่เอาเนื้อของเราอะเนื้อข้างหลังของเราอะคือตัดเนื้อไปเลย เหมือนผ่ากะโหลกอะผ่าเพื่อเปิดเอาเนื้อออก แล้วก็เอาออกมาเพื่อที่จะมาเอาดึงเส้นผมออกแล้วก็มาปักใช่ไหมแต่คือสมัยนี้มันไม่ใช่แล้วสมัยนี้มันแค่ตัดผมให้สั้นๆอ่ะอันนี้นะสมมติเป็นหัวเราตัดผมให้สั้นๆเท่านี้แหละแล้วก็ดึงลากผมออกมาแล้วก็มาปักจนให้มันเต็มขอบอกกับทุกคนเลยนะครับว่าใครที่เป็นแบบนี้ก็เออเราก็เข้าใจเหมือนกันนะว่าเป็นยังไงต้องหาวิธีรักษาให้ได้นะเดี๋ยวบอยก็จะไปรักษาให้ดูก่อนแล้วกันถ้าเห็นผลยังไงบอยก็จะมาบอกต่อทุกคนนะครับก็
ถึงวันที่พี่บอสเนี่ยกำลังจะไปทำแล้วนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยตื่นเช้ามากแต่ก็ต้องยอมเนาะต้องอดทนเพราะว่าเพื่อความที่พี่บอสเนี่ยจะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วก็ใช้ชีวิตแบบว่ามั่นใจกว่าเดิมเพราะฉะนั้นวันนี้นี่แหละครับเราอยากจะให้เธอเนี่ยได้ลงมือทำสักทีหนึ่งได้แบบแก้ไขปัญหาที่ตัวเองมีมาเนิ่นนาน เป็นคนที่แบบไม่ได้มาแคร์ผมแล้วอะไรอย่างนี้ เวลาที่เห็นพี่บอสแบบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับผมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกทุกข์ใจไปด้วยเพราะว่าเนี่ยกว่าเราจะเลือกร้านตัดผมที่พี่บอสเนี่ยมั่นใจ หรือไม่ก็แบบทุกครั้งก่อนออกไปจากบ้านเนี่ยก็จะต้องหาหนังยางมามัดผมหรืออาจจะต้องหาหมวกพวกผงไฟเบอร์หรืออะไรก็ตามที่สามารถทำให้ไม่เห็นหัวร้านตรงนี้ได้ใช่ไหมใช่เขาต้องขอใช้คำนี้ มันก็คือผมที่บางนะส่วนนี้เราเรียกว่าหัวร้านแล้วกันเนาะมันเกิดขึ้นเองทุกคนมันเป็นสิ่งที่มันห้ามไม่ได้ใช่จะมีถูกคือคนที่ไม่เคยเป็นหรือนัดที่ไม่เป็นเนี่ยก็จะไม่ค่อยเข้าใจหรอกเนาะต้องเป็นจริงๆแล้วต้องเข้าใจจริงๆว่าถ้ามันเป็นมาแล้วมันก็ต้องรักษาทุกคนเนาะเขาอยากถามเขารู้สึกเธอมากดีกว่าทำไมถึงเขาบอกเขาทั้งที่เขาแบบหัวร้านมันไม่รู้สึกรังเกียจมันรู้สึกแบบมีแฟนแบบนี้ซึ่งเขาไม่เคยพูดกับเธอเลยเนาะใช่ไหมว่าแบบเขาไม่ชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่เคยพูดเลยที่นัทไม่พูดกับพี่บอสว่าเขาไม่ชอบนะเขารู้สึกไม่โอเคนะคือนัทรู้สึกว่าน่าจะรู้สึกแบบนั้นทำไมเพราะว่าคือการแค่ที่พี่บอสแบบแค่ผมบางตรงนี้ในส่วนนี้แค่นั้นเองและอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้ทำให้หน้าตาพี่บอสแย่ลงด้วยใช่ไหมดี A few moments later คือที่นี่ที่เรามาทำนะครับคือชื่อว่า Mac Hair นะครับคำว่า Mac Hair นี่คือเกี่ยวกับเส้นผมโดยเฉพาะเลยคือมั่นใจได้เลยว่าที่นี่ปลูกผมน่าจะขึ้นอันดับหนึ่งเลยเรื่องของเส้นผมเนี่ยคือแบบว่าเป็นเบอร์ต้นของประเทศไทยไม่ใช่แค่เรื่องของชื่อเสียงนะแต่ว่าแบบว่าเห็นรีวิวเห็นถึงความผลลัพธ์ของหลายๆคนที่ทำมาเธอก็เลยรู้สึกว่าเธออยากทำเลยใช่ไหมล่ะใช่แล้วก็กำลังเข้ามาปรึกษาคุณหมอกันนะครับนี่จะคุยก่อนจะตัดเลยคุยก่อนนะได้ส่วนวันนี้สิ่งที่เราจะทำกันก็เดี๋ยวหมอจะต้องประเมินจำนวนสิ่งที่น้องบอสต้องใช้ก่อนนะครับโดยที่เราจะเก็บผมจากบริเวณท้ายทอยผมด้านหลังตรงท้ายทอยจะลงไข่ขึ้นไปเป็นเหมือนรองทรงหรือบางคนที่แบบอยากดูแลง่ายๆก็อาจจะตัดเส้นเอไปเลยก็ปีนไปเลยก็ได้อันนี้หนักใจอยู่เลยว่าคุณสาวให้ผมยาวเดี๋ยวเราลองตัดดูก่อนได้ก็คือช่วงแรกก็จะเป็นช่วงการเก็บผมนะครับเราจะฉีดยาชาเจ็บประมาณสัก4 เข็มแรกหลังจากนั้นก็ชิลละเล่นเกมเล่น ROV เล่นดูหนังไม่เจ็บใช่ไหมครับไม่เจ็บเลยจะมีการโปกข้างหน้าเพิ่มขึ้นด้วยมันแบ่งไว้มันเบาไปคือตรงกรอบหน้ามันไม่ค่อยชัดครับมันจะเป็นเหมือนผมอ่อนๆทีนี้น่าจะดูเด็กลงใช่เราก็จะทำให้มันดูแน่นขึ้นโดยการผูกแส้งไปในไรผมเดิมนะครับแล้วก็ปิดตรงขมับด้านข้างนิดนึงที่มันมีความถอยร่นให้มันแคบลงมาหน่อยเนี่ยดึงให้มันแคบลงมานิดนึงนะครับหน้ามันก็จะดูเด็กลงตอนนี้นะครับเราก็ไปหาหมอเสร็จแล้วเมื่อกี้ก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องสกินเฮดก็คือดีใจมากก็คือแบบว่าแต่ว่ามันจะดูตลกนิดนึงเนาะมันเหมือนตัวกระป๋าใช่เรื่องกระป๋าตัวนึกออกไหมมันก็คือที่แหว่งตรงนี้ออกอะเพื่อความที่พี่บอสได้ไม่ต้องมาแบบเลี้ยงผมใหม่เริ่มใหม่อะไรขนาดนั้นเนาะก็เลยต้องยอมก็เลยยอมก่อนใช่ไหมไม่ปกติไม่ยอมก็เหมือนดูแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมีเพื่อนแล้วเห็นเขาบอกว่าตั้งแต่อายุ25ก็ยังมาทำเลยโอ้เขาบอกว่าช่วงอายุนี่คือแบบเด็กๆก็ยังมีเลยนะยังมีอ่ะใช่คือเราต้องใจเอาง่ายๆคือเราเหมือนเรามาหาความมั่นใจอันนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นกับใครคนนั้นไม่เข้าใจแน่นอนก็เราก็ต้องเข้าใจเขาเนาะแล้วก็ให้กำลังใจเขานี่ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับใช่ครับเตรียมพร้อมที่จะเป็นผู้ป่วยชุดดูเหมือนผู้ป่วยป่ะแต่ว่าเป็นผู้ป่วยที่ดูดีนะใส่ชุดนี้แล้วดูเป็นผู้ป่วยก็เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมกันนะครับเพื่อที่จะไปปลูกผมแล้ว I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement I don't ever slow up, no I don't take shit I got no loveตอนนี้ก็
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไป8ชั่วโมง เป็นยังไงบ้างตอนนี้ ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกอะไรเลยอะ จริงเหรอ ชิลมากคือนั่งเล่น นั่งเล่นเกมด้วย นั่งเล่นเกมแล้วก็ดู YouTube แบบโอ้โห แอบมีหลับไปด้วยอะตอนแรกบอกเลยว่า มีคนโทรมาสะดุ้งตื่นแล้วก็ลุกขึ้นหมอตกใจหมดเลย แสดงว่าไม่มีอะไรที่แบบน่ากังวลเลย ใช่คือแบบทำเร็วมากอะมีคนแบบผู้ช่วย6คนแบบเนี้ยลงมือทำแบบเร็วมาก ตอนแรกคิดว่าโหน่าจะเสร็จเกือบเที่ยงคืน อันนี้แบบไวอะ ประมาณ5 โมง 6 โมง ปานเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนชุดแล้วก็กลับบ้านกันก่อน ก็ให้ดูนะครับทุกคนที่เราปลูกกันบอสปลูกส่วนตรงนี้ใช่ไหมข้างหลังแล้วก็ปลูกแค่ตรงนี้ด้วยนะ ตรงเขาเรียกอะไรหน้าผา หน้าผากแล้วก็ ที่ ตรงไรๆเก็บไรๆเพื่อให้ อ่า ผมดูหนาขึ้น นี่นะคะนี่เย้ คือมันขึ้นมาเหมือนแบบมันเหมือนผมธรรมชา มัน ติ เป็นไรผมอะไรผม จริง นี่ฝั่งนี้ด้วย ให้ดูสองฝั่งเลย ซึ่งดูเนียนมาก ข้างหลังก็ยังดูเป็นทรงกระปะอยู่ เป็นทรงกระปะ แต่ว่าเริ่มมีผมที่หนาขึ้นนี่ทุกคนอันนี้ออกทุก มันมีผมขึ้นมาแล้ว ทุกจุดคือมีรากผมมีเซลล์ผมขึ้นเห็นไหม และ ครับ ดูดิทุกคนคือผมแบบไม่มีเส้นไหนหลุดเลยอ่ะ ไม่หลุดเลยไม่ มันมีตรงนี้ด้วยครับทุกคนพอดีกราฟมันเหลือหมอก็เลย เหลืออะไรแสกปะแถวแสกแสก นี่ตรงนี้เลยตรงกลางนี่เลยบอสชอบแสกตรงนี้ใช่ไหมมันก็แบบปับไปถึงตรงนี้เลยนะคือแบบที่นี่ดีมากอ่ะ ดีมาก จริง ที่แบบว่าเอาส่วนที่เหลือนะครับกราฟที่ถอนออกมาข้างหลังแล้วเนี่ยมาต่อให้ตรงที่เป็ เนี่ยทุกคนเห็นปะมัน ที่ จะ เป็น มี เขาเรียกว่าอะไรที่แสกของผมอะ สายกลางเพราะว่าสายกลางเนี่ยมันก็บางอะบอสเป็นคนที่ผมเส้นเล็กมาก เล็กและบาง จริงเวลาเซตอะไรมันแบบเซตไม่อยู่ตัวขนาดใส่หมวกแป๊บเดียวคือหัวรีบมาก ใช่ซึ่งแตกต่างกันนัดทุกคนเห็นไหมอ่ะ ดูดิ นี่นัดคือเซตซึ่งไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ทำอะไรเพิ่มก็ อิจ คือ ฉา เซต มา อก ย่างเดียว ทำสีผมมาหลายสีมาก แล้วเพิ่งย้อมสีดำไป ก็ คือผมไม่หลุดไม่เสียเลยอ่ะ ใช่ด้วยความที่นะโชคดีที่ผมเส้นหนา จริง เส้นใหญ่ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มั่นใจเรื่องผมใครที่รู้สึกว่าขาดความมั่นใจในเรื่องของแบบการจะเซตที่รู้สึกว่าผมมันบางอะไรเงี้ยนัดแนะนำเลยจริงๆแม็กแฮร์เท่านั้น ใช่เลยครับทุกคนขอชมคุณหมอเลย คุณหมอแบบโคตรน่ารักอ่ะ หมอหน้า อยู่กับ รัก เขาตั้งแต่ตอนที่เขาไปถึง แล้ว 7 ไม่ โมง ที่สำคัญเลยเป็นกันเองที่สุด โคตรอ่ะ เป็นกันเองที่สุด จริงไม่เคยเจอหมอที่ไหนเป็นกันเองขนาดนี้ ทำให้เธอรู้สึกว่าแบบเธอกลับมาเผื่อเขาเลยว่าเฮ้ยเธอมันแบบมันดีเนาะ จริงอยู่กับเขาตั้งแต่7 โมงจนถึงปลุกเสร็จ ตอน 1 นั้น ทุ่ม กี่โมงนะ โอ้โห เย็นเลยอ่ะ มันเหมือนถ้าบอสตัดสกินเฮดมันก็คือเนียนไปกับสกินเฮดเลย อืม แต่บอสไม่ยอมแต่บอสไม่ชอบ ไม่เอา เคยตัดรอบนึงหน้ากลมบล็อกเลยนะแต่ถ้าใช้ชีวิตปกติบอสก็มาตรงนี้ มัน ได้ ได้ถ้าสมมติเธออันนี้คือ ใช่ ปกติให้ดูเลยก็คือพี่ว่าจะมาร์ทปุ๊บแล้วก็เป็นจุดตรงนี้พอข้างหลังปุ๊บมันก็ไม่เห็นเห็นไหมทุกคน ไม่เห็นแล้ว นี่ใช้ชีวิตได้แบบปกติ คนสงสัยว่าอ้าวปลูกแล้วมันขึ้นแค่นี้หรอไม่ทุกคนมันต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นยาวนานมาก ถูกต้อง คือถ้าอยากให้ผมขึ้นแบบนั้นเลยอ่ะแบบไงก้มไปเดียว อันนี้ แบบเนี้ยต้องใช้เวลาประมาณปีหนึ่งมันถึงจะขึ้นแบบนี้เลย สำหรับคนที่เขารอเนี่ยมันแป๊บเดียวค่ะดูดิ ไม่จากคนไม่เคยมีผมอะจากคนที่ไม่มีผมตรงแบ่งตรงนี้หายไปเลยอะมันคุ้มกับชีวิตมากอะ ถ้าไม่ทำไม่ได้แล้วนะทุกคน จริงถ้าใครมีปัญหาแบบบอยก็ต้องไป แนะ ทำ นำจริง จริงดีกว่ามันจะล่วงไปเยอะกว่านี้ แล้วก็อีกหน่อยหนึ่งคือคนเราโตขึ้นแก่ขึ้นเดี๋ยวนัดแก่นะนัดอาจจะต้องมีปัญหาอยู่แล้ว จริง ผมร่วง อืม ผมบางอะไรเงี้ยทุกคนมันมีอยู่แล้วทุกคนแต่ว่าถ้าเรารักษาตอนนี้เนิ่นๆกินยา แล้วก็ปลูกผมหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราอนาคตเนี่ยเป็นได้ช้าลง จริงครับ เพราะฉะนั้นก็จะดีมากๆเลย ใช่เดี๋ยวประมาณอีกสักให้ผมขึ้นเต็มนั้นนะ ขอเต็มๆก่อน ใช่บอยก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึงนะ ว่าเป็นยังไงอะไร ใช่ บ้างก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับก็ขอบคุณแม็กแฮร์มากๆเลยนะครับผมที่ทำให้เธอเนี่ยดูดีกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง ใช่